น้องฟรีนน้องเบกกี้สวัสดีค่ะเขาเรียกว่าเป็นการกลับมาไลฟ์ในรอบ100 ปีสาววายบอกว่าเรามา100 ปีตอนนี้เป็นไดโนเสาร์กันหมดแล้วนะจ๊ะโอเคกลับมาทั้งทีมาแบบคู่ด้วยทักทายแฟนๆทางบ้านก่อนเลยค่ะกล้องนี้ค่ะได้เลยค่ะหรือจะมองไปที่วิทยุก็ได้นะคะซ้ายมือ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเบกกี้นะคะนี่เป็นยังไงบ้างชีวิตที่แบบว่าช่วงนี้ทำอะไรยังไงกันอยู่บ้างคะตอบได้ดีทีเดียวค่ะยังนะคะโอเคตอบทางใจสื่อสารทางจิตนะคะช่วงนี้ก็ working ค่ะใช่ค่ะทำงานกันหนักมากเลยแต่ละคนใช่คือมีทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานคู่ใช่และสามารถเมาได้ไหมว่างานเดี่ยวตอนนี้แต่ละคนทำอะไรกันอยู่บ้างเป็นไม่ได้โอเคสรุปก็ไม่ได้จริงๆนะคะจริงๆมันก็ต้องรอก่อนอดทนรอคอยนิดนึงค่ะแต่ฉ่ำแน่นอนแต่ working hard แน่นอนทำงานกันหนักหน่วงแน่นอนนะคะทำงานหนักแบบนี้มันจะต้องมีเมนูฮิวใจอยู่แล้วแล้วเมนูฮิวใจของเราเป็นยังไงคะของเบกกี้ก่อนก็ได้เบกกี้กินอะไรวันที่แบบเราหมดใจละเดี๋ยวแป๊บนึงนะวันที่เราหมดใจเราทำอะไรมันดูศพเข้าเหมือนหมายถึงเราแบบว่าหมดที่ไม่มีใจเลยพี่ขวัญหมดใจมันดูแบบต้องแยกย้ายกันเรื่องแปลกๆนะคะกินอะไรนมชานมอาจจะเป็นชาอะไรสักอย่างเป็นชานมหรือชาใสๆที่เราชอบกินที่นี่กินได้หมดเลยทุกชาเลยใช่คือรู้สึกว่าเวลาแบบมันเริ่มเหนื่อยละเริ่มอ่อมแล้วก็จะเริ่มหาและชาอยู่ไหนเพื่อแบบว่าเติม energy ค่ะแล้วความหวานเท่าไหร่ดีคะหวาน50พอครึ่งเดียวแล้วถ้าเกิดไปสั่งหวาน50ของร้านที่เป็นรถเข็นเท่ากับหวาน500นะเพราะยายจะได้เทน้ำแดงแล้วหนูอะลูกของฟินหรอฟินน่าจะชอบกินอะไรแซ่บๆมั้งคะแบบแซ่บของเราเช่นส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาแบบสมมติเราทำงาน1 วันครบแล้วก็ขี้เกียจออกนอกบ้านเราก็สั่งไลน์แมนไงล่ะแล้วก็นั่งโซยเลยค่ะถูกจังหวะนั่งกินฟังนะส้มตำไม่สามารถนั่งโต๊ะแล้วนั่งอย่างนี้นะคะต้องนั่งอย่างนี้แล้วมันฟิลแล้วถ้ามีเพื่อนมาบ้านรับรองค่ะนินทาชาวบ้านแน่นอนนะคะคือการกินส้มตำมันจะชอบมีการพูดถึงคนอื่นไม่เท่าไหร่มึงวันนั้นอะเรื่องราวนะปุ๊บปั๊บเรื่องราวมาเลยเรื่องชาวบ้านมักมาในวงส้มตำส้มตำของเราหน้าตาเป็นยังไงคะส้มตำของหนูเหรอจริงๆบางวันก็จะกินปูปลาบ้างบางวันก็อาจจะไม่สันทัดเท่าไหร่บางทีแสบท้องอะไรก็กินตำไทยแต่พริก100 เม็ดเหมือนเดิม200ด้วยซ้ำพี่ว่ามันน้อยไปหน่อยจริงปะคะเราสามารถได้มากกว่านั้นพี่กินเท่าไหร่4,500 เม็ดคือตำพริกเลยล่ะแต่มะละกออันเท่าพริกเป็นฟิลตำพริกเนาะฟิลตำพริกมะละกอไม่มีเรื่องจริงเลยนะคะไม่มีเรื่องจริงแต่เรื่องจริงสิ่งเดียวคือไลน์แมนถูกสุดทุกวันค่ะจบได้สวยเลยล่ะค่ะเป็นคนผิดมาเสมอคือสมมติว่ากินส้มตำเรามักจะไม่ได้สั่งแต่ส้มตำบนโต๊ะมันจะต้องมีเอื้อนเอ่ยใดๆเรามีอะไรบ้างไก่ย่างไหมข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วมีอะไรอีกมีน้ำเลิศสักอันหนึ่งเพราะว่าเราน้ำซ่าเผ็ดฟิลใช่เราต้องมีน้ำด้วยแล้วมีแกงอื่นไหมเช่นแกงอ่อมกบอ่อมไก่อะไรอย่างเงี้ยมีไหมหรือเรากินแค่ส้มตำแอนข้าวเหนียวส้มตำแกงเห็ดทำได้แกงเห็ดรวมทำได้แกงเห็ดรวมแล้วมีอะไรอีกลูกที่แบบเราคิดว่ามันต้องมีบนโต๊ะแล้วลาบหมูไหมลาบหมูทำได้คอหมูย่างทำได้อันนี้เป็นการทำอาหารหรือว่าเป็นการกินนะลูกได้เยอะเหมือนกันนะกินเยอะจังซึ่งมันจะเป็นฟิลนี้แหละเวลากินส้มตำนะคะแต่ว่าแบบด้วยความน้องฝรั่งบางทีสมมติว่ากินอาหารกับครอบครัวปกติสั่งอะไรบ้างคะจริงๆกินได้เรื่อยๆเลยค่ะแบบบางวันก็จะกินฟิลแบบอิตาเลียนบางวันก็จะกินฟิลเนี้ยพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็จะกินอาหารไทยบางวันก็กินแล้วแต่เลยอะแล้วแต่มูดของวันนั้นใช่ไหมแล้วก็สั่งฉ่ำเลยก็เราก็สั่งได้ที่ไลน์แมนเนี่ยเพราะออปชั่นมันเยอะถึงมากค่ะแต่ใดๆคือเร็วๆนี้เนี่ยจะถึงวันเกิดของใครจ้า8 สิงหาของน้องฟินเองค่ะน้องฟินกี่ขวบแล้วคะปีนี้7 ขวบด้วยซ้ำ7 ขวบได้ซ้ำเดี๋ยวนี้ได้เต้นอาบิเกลแน่นอน7 ขวบได้ซ้ำถ้า7 ขวบแบบนี้ถ้าวันเกิดน้องเบคอยากจะสั่งอาหารอะไรให้พี่ฟินดีคะหรือเป็นหลานแล้วล่ะถ้า7 ขวบอ่ะ
อะไรแบบแซ่บๆที่พี่ฟินชอบกินอ่ะ อ่า โอ้ สมมุติให้ดีไซน์ปาร์ตี้งานวันเกิดวันนี้ ตาม ที่แบบจะชวน อะไรอย่างเงี้ย คนนั้นคนนี้มาที่บ้านของเรา อืม เราจะสั่งเมนูอะไรบ้าง เพื่อให้เพียงพอต่อแขกที่ไม่ใช่แค่เราคนเดียว ให้น้องเบคดีไซน์เหรอ ลองดูสิ ไหนน้องเบคลองพูดสิ ดู ของ สิว่าจะ ที่ ถู มัน กใจพี่ฟีนไหม เผ็ดแซ่บนั่นอะ ส้มตำ and then แซลมอน อันนี้อยากกินเองหรือเปล่า อะไรอีก ที่พี่ฟินจะปูปลาร้า แล้วชอบ ทำไม การ ล่ะ ขับลมอ่ะ ทำไม ดูป ล่ะ กติอะ ทำไมล่ะ น้องส้มตำปูปลาร้ามันก็อยู่ในส้มตำแล้วลูก อ๋อส้มตำปูปลาร้า ใช่ใช่ เอาพิซซ่าด้วย คือในความรู้สึกของน้องเบคคือ อั มี นนี้ ส้มตำใช่ป่ะ แล้วมีปู แล้วมีปลาร้าอย่างละจาน ใช่ เอา อาจจะเข้าใจอย่าง พิซ นั้ ซ่าน ด้วย เอาพิซซ่าด้วย เอาลาบไหมลาบเอาไหมลาบ ลาบได้ อืม อ่าฮะ ผัก ลาบ สลัดสักจานหนึ่ง เพราะว่าหนูจะได้ทานได้ด้วย คือหิว อันนี้เข้าขั้นหิวแล้วตอนนี้หิวเอง ใช่ไหม แล้วแผนวันเกิดมีเตรียมของขวัญอะไรกันไหมบ้างไหมคะ อุ้ยถามเธอะเขาเธอ7 ขวบเท่านั้นแหละ หนูไม่รู้ หนู เพราะ จะ ว่า รู้ มัน ได้ เป็ ยั น ง เซอ ไง ร์ไพรส์ ใช่ ถ้าถามว่าอยากได้อะไร เขาเคยถามแต่อยู่ดีก็ถามมาพี่ฟิน แล้วหนู วันเกิดอยากได้อะไรห ตอบ นู ว่า ก็ อะไร คิดแป๊บนึงไม่รู้จะอยากได้อะไร คิดก่อน แล้วก็ตอนนี้ทำบ้านอยู่พอดี พี่อยากได้บ้านอีกสักหลังพี่ โอ๊ย โอ้โห มันไปถึงกันนะนั้นมันเกินไปเลยอ่ะ หลังเดียวหนูจะตายแล้วจริงๆ เหนื่อยกับการก่อสร้าง เหนื่อย ใช่ปะ มาก อ แล้วก็มานั่งคิดว่าในบ้านมันควรมีอะไร เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์อะไร โซ ทุกอ ฟา ย่าง ไหมพี่ พี่มีแล้วไง พี่ซื้อหมดแล้วไง พี่ก็เลยบอกว่า โซฟาไหม พี่มีอินทีเรียมีอะไรทำให้หมดแล้ว ก็เลยคิดว่าแบบในบ้านมันต้องมีอะไรเบกกี้แต่พี่ยังไม่มีเครื่องดูดฝุ่นเลิศๆเบกกี้ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องอบผ้าพี่ก็ยังไม่มี ขาดเครื่องไม่ว่านะขาดคนดูดหรือเปล่า แล้วก็คือของใช้ไฟฟ้าเลิศๆเบกกี้ ได้เลย แต่ทีวีไม่ต้อง เพราะทีวีพี่มีแล้ว พี่มีแล้ว พี่ พี่ไม่ค่อยดูทีวี ตู้เย็นพี่มีแล้ว ตู้เย็นพี่มี1 อันอีกอันก็มีได้ อ่า เออ พี่ว่าให้เขาย้ายมาอยู่บ้านเราเถอะค่ะ ถ้าได้เขาซื้อขนาดนั้นนะคะเพราะเหมือนแบบว่าเหมือนแบ่งกันซื้ รอเล่น ค รอเล่นจริงๆแล้วแต่น้องอยากน้องอยากซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้ว หรือ แต่ น้อง เลย ไม่ต้องซื้อก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปซื้อแต่น้องโอนตังค์ เอ๊ะแปลก ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน เลืที่เราอยากได้เลย อ๋อ เพียงแค่น้องโอนเงิน เป็นกิฟต์วอเชอร์ กิฟต์เอาไปถึง มูล ให้ ค่า ให้น้องโอนกิฟต์วอเชอร์ให้ฟีน บอกว่าพี่ฟีน ช้อปปิ้ง าะไร เต็มที่ ช้อปปิ้งกันเองเลยเอาไปร้านห้าก่อน โอ้โห น้องบอกว่าไป เปิด ซื้ เช็ อ ค พอไหมในบัญชี เดี๋ยวพี่บอกว่าหนูไปซื้อขนมคุณดีกว่าแล้วได้ประมาณ4,000นะกดโอนแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ไปคือหนูว่าโอนไปร้านห้าแต่หนูมีอยู่1,500มันเลยค้างๆอยู่นิด กด หน่อย โอนแล้วค่ะ แต่เหมือนสัญญาณเน็ตไม่ค่อยเปล่าบัญชีไม่พอ โอ้โหมันก็เลยแปลกๆเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็นั่นแหละ ถ้าเกิดสมมติให้น้องเบคคิดว่าแบบอยากได้ของขวัญ ถ้าไม่ได้แบบว่ารู้จักเขาก่อนว่าเขาอยากได้เครื่องดูดฝุ่น หนูจะซื้ออะไรให้เขาแล้วหนูเอาฝุ่นไปไว้ที่บ้านเขาดี จริง ๆ ปีนี้เป็นปีที่ถามตรงๆเลยอะ อยากได้อะไร เขา ปี ก็ เนี้ เดี๋ ย ยวเซอร์ไพรส์ เพราะรู้สึกว่าก็เหมือนทุกปีแหละ รู้สึกว่าเขามีทุกอย่างแล้วอะ อืม ก็ต้องดูว่าแบบช่วงนี้อินอะไรหรือชอบ ค่ะ อะไรเป็นพิเศษ ซึ่งก็น่าจะอะไรเกี่ยวกับบ้านจริง ๆ แหละ อืมเดี๋ยวรอดูเลย อาจจะเป็นหมาสักตัว ปล่อยไปวิ่งในบ้านเลยแมวมืออย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปแล้วกัน แต่พี่ที่แล้วให้ของขวัญเป็นอะไรลูก ปีที่แล้วให้เป็นกีตาร์ อืม ให้กีตาร์ แล้วได้เล่นบ้างยังช่ ก็เล่น ำก็แบบว่าก็เล่น ก็เล่น จริงๆอะเครื่องดนตรีมันเป็นเครื่องประดับบ้านหรือยัง เหมือนลู่วิ่งที่ไว้ตากผ้าเหมือนกันเชียวนั้นนะคะใกล้ๆเคียงแบบนั้นนะคะอ่ะเขาบอกวันเกิดปีที่แล้วเนี่ยน้องฟรีนให้ของขวัญน้องเบกกี้ในงาน Rebecca Solo State Birthday Concert Queen Bee ก็คืออันนี้ป่ะคือกีตาร์ป่ะหรือว่าคือยังไง หมายถึง เดี๋ยวก่อนนะ เบกกี้ สลับน้องฟรีนเป็นคนให้น้องเบกกี้โอเคให้ปิ๊ก ใช่ เพราะคนหนึงให้กีตาร์ไม่น่า ไม่ใช่ หนูให้อะไรลูก ฟินให้หูฟังเฮดโฟนอันนี้ อืม ใช่ ฟัง พอน้องชอบฟังเพลงไงก็เลยแบบว่า ให้เป็นหูฟัง ให้เป็นหูฟังดีกว่า อืม แต่เดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องคิดก่อนเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เหมือนคอนเซ็ปต์เหมือนกันทุกปีอะ ใช่ ก็คือแบบโอ้ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีเพราะมีทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย ใช่ไหมอันนี้คือความยากของการที่เราจะซื้อของให้ใครทุก ใช่ คน ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วว่าเป็นคนได้รับได้รับอะไรที่แบบตั้งใจก็แฮปปี้ ก็ ทั้งหมด ใช่จริง เน ๆ อะถ้าเกิดโอนมาล้านห้ายิ่งแฮปปี้เข้าไปใหญ่ โอ้ นะ โห คะปีนี้ ทำงาน เนี่ย กี่ปี ใช่ปะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ไม่ได้ ถ้าหนูไม่ ไม่ เอา เป็น เดี๋ยว ไร พี่เอาให้ไม่เป็นไร อ๋อจริงเหรอ พี่รัก คะ แทนเผื่อหนูลำบากใจ แล้วพี่ลำบากใจไหมไม่ พี่ไม่ค่อยลำบากใจเลยพี่เต็มใจมากกว่า ดีจัง
เด็ก7 ขวบยังใช้ตังค์ไม่เป็นหรอกเชื่อพี่ ใช่หนูว่า ทำเยอะปะ ถ้าได้มา1,500,000หนูหยอดกระปุกหมดเลยอะ อุ๊ยกระปุกต้องใหญ่มากเลยนะ กระปุกใหญ่เท่าไหร่อ่ะ กระปุกหนืด อะ ไข่ปลาร้า นี่ เล เลย ยเหรอ สควิดเกมไง กระปุกหมูอันใหญ่อะ เดี๋ยวปวกมันจะกินนะดี๋ยว เรา พี่ ต้อง ไปให้ ทุบอะต้องใช้ค้อนทุบด้วยอะ พี่ว่าไม่ได้ทุบกระปุกแล้วแหละดูทรงของทุบพี่นะคะมา อยาก ค่ะ เล่น กับซีรีส์ ครับ ล่าสุดคือปริศนาซากมรณะ อันนี้คือรวมแบบว่าสาวๆตัวท็อปวงการสาววายเวอร์นะคะเสน่หาวายโย ค่ะ เรื่องของเรามันเป็นยังไงลูก Four Elements เรื่องของพวกหนูก็เป็นลมเลยค่ะ เป็นลม จริง คือ เป็นลม เอายา จริง ดมไหมลูก อยากได้เหมือนกัน คนละลมนะคะ ก็เป็นลมเดียวกัน แต่ว่าฟินอะน่าจะเป็นอันหลังแบบที่บอกก็เอายาดมมาดมได้เลย เพราะว่าเป็นในเรื่องอาจจะเล่นเป็นตำรวจแล้วน้องเบกกี้จะเป็นเจ้าหญิง ในความเป็นจริงที่เราคิดในหัวของคนดีแบบเราคือคนหนูเป็นตำรวจค่ะแล้วเขาเป็นโจร คนดีอย่างเรา ไม่หนูนี่แหละต้องเป็นคนแบบป้องกันคนที่ไม่ดีออกจากเขาแล้วซึ่งมันจะเกิดการต่อสู้ใดบูใจอะไรเต็มไปหมดแล้วซึ่งเป็นลมจริงด้วยค่ะคุณ จริง พี่ ปะเนี่ย ใช่ ก็เลิศอยู่ อันนี้เขาก็เป็นโจรแต่เป็นโจรขโมยหัวใจก็ได้อยู่ เป็นปะเนี่ย เป็น สาว ปะเนี่ วายน่ะเราเป็นหรือเปล่า พี่ยังออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เลย ตั้งแต่พี่มาทำงานไลน์แมนชีวิตพี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลย คืองงมากกลายเป็นหัวหน้าด้อมสาววายไปแล้วนะคะแล้วถามว่าออกทางไหนอะไม่มีจังหวะให้ออก เพราะว่าไลน์แมนเติมสาววายทุกวันนะคะ เรื่องนี้ได้ถ่ายทำกันไปแล้วบ้างหรือยังลูก เดี๋ยวได้ถ่าย ค่ะ แต่ใกล้แล้วค่ะ อาทิตย์นี้ปะอีก 2-3 วัน ไม่กี่วันนะคะ เนี่ยค่ะที่จะถึง คือเอาจริงๆนะด้วยบท พร้อม บาทอะ สุด มันมีความห่างตัวเหมือนกันนะ พร้อมจริงปะพร้อมจริงปะเขาบอกว่าพร้อมสุด ๆพร้อม บทบาทมันแบบว่าดูห่างเราเหมือนกัน มันห่างจริง เจ้าหญิงรู้สึกใกล้ตัวป้าสำหรับน้องเบค โอเค คือตอนแรกอะค่ะ เพราะเรา ตอนแรก ผ่านมา เลยอะ แล้ว ก่อนที่เห็นทุกอย่างอะรู้สึกว่าใกล้ตัวแต่พอเริ่มเข้าไปเห็นหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกว่า ไกลเหมือนกัน ยากเหมือนกันนะใช่ คือเรื่องของการเป็นเจ้าหญิงก็ยากเหมือนกัน ความยากที่เรารู้สึกคือมันยากในแง่ไหนอะลูก ซึมเลยเหรอเศร้าซึมเลยเหรอ ภาษาปะมันเป็นยากที่ภาษาไหม ก็ด้วยค่ะภาษาก็ด้วยความเป็นเจ้าหญิงก็ด้วย แล้วก็ความที่ต้องเล่นหลาย ๆ คาแรคเตอร์ก็ด้วย ทั้งหมดเลยนี่ ทั้งหมดเหมือนทั้งหมดนะสำหรับไลน์แมนวันนี้องค์หญิงเบกกี้อยากจะบอกทุกคนว่าอย่างเงี้ยเหรอ energy เนี่ยเหรอหรือเป็นองค์หญิงที่บูเป็นเจ้าหญิงที่ เอา บู จริง ๆ ก็ฟิลแบบนั้นแหละค่ะ ใช่ไหมอ่อนหวาน อ๋อหวานยิ้มหวาน ตาเยิ้มพี่ว่าไม่ใช่แล้วส่วนหนูลูกตำรวจใกล้เราไหม พี่ว่าใกล้ไหม พี่คิดอยู่ว่าหนูเหมือนทหารตำรวจตอนเนี้ย คือหนูมองจากตรงนู้นยังไม่เห็นเลยอะ ว่าหนูจะเป็นตำรวจยังไง จริง ไม่มีเลยคือไม่มีแม้แต่เขาโครงของการแบบต่อสู้หรืออะไรเงี้ยฟินไม่ค่อยสันทัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ต้องเป็นเรื่องนี้ก็เลยยากมากเลย แล้วเป็นตำรวจที่ไม่ได้แบบไว้โบกให้ไปสั่งด้วยไงเราก็เป็นตำรวจที่บู๊ไงตึง ใช่ ตึง เป็นตำรวจที่แบบ ตึงอย่างเงี้ย คือเก่งเลยใช้ปืน บูอะไรเก่งเลยปกป้องเจ้าหญิงด้วยอะไรเงี้ย ปั๊บ ใช่ อันนี้คือเขาจริงจังเลยอ่ะเขาแบบปกป้องระดับประเทศเลยอ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริง แล้วต้องแบบว่าทำหน้าขึงขังว่าแบบเนี่ย อาจจะท อาจจะท ำอาจจะ ยิ้ม ทำ น้อยๆดึงเยอะ ฟิลนั้นแต่ว่าเขามีความเจ้าเล่ห์ความเจ้าชู้อยู่นิดนึง อยากเห็นหน้าตำรวจเจ้าชู้เป็นไงคะ ทำไม่เป็นเลยค่ะ โดนยิง ทำไม่เป็นเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอให้พุ่มกับเล่าให้ฟังว่าเจ้าชู้มันทำยังไงวะ คนเจ้าชู้เขาชอบขยิบตาหนูต้องเดินอย่างเงี้ยตลอดเวลา จริงปะ อย่างเงี้ยไปไหนจ้าไปไหน จริงปะ เข้าตา เหมือนเข้าตาเป้า พูดถึงคาแรคเตอร์ที่มันไกลตัวของเราแล้วเราต้องทำกันบ้านกันยังไงบ้างอ่ะคือบางคนก็จะแบบอย่างบางคนก็ต้องไปใช้ชีวิตเป็นอาชีพฟิลนั้นอยู่แบบเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยของเรามีไหมไม่ตำรวจล่าสุดไปอยู่สอนอนะ ไม่ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องทำความเข้าใจกับคาแรคเตอร์ก่อนเนาะอะไรประมาณนั้น ใช่ไหมเบค เข้าใจคาแรคเตอร์แล้วก็อ่านบท อ่านบทเพราะว่าบทแบบ อย่างที่น้องเบคบอกมันไกลตัว ใช่ แล้วอยากรู้มากเลยว่าตำรวจคุยกับเจ้าหญิงยังไง เขาคุยเป็นนี่เลยราชาศัพท์ ใช่ราชาศัพท์ ท่านครับ ไม่ทันครับ
like องค์หญิง พระ ค อ รับ งค์หญิงอะไรอย่างนั้นอ่ะอะไร จาก อย่าง จ นั้น รลีไปที่ใดอันรือเข้าเจ้าครับฮะ คืออะไรพีเรียดหรืออะไรอันจรลีพีเรียดปะอันนี้แปลกๆจร อัน ลี นี้คือพยายามสรรหาคำที่มันดูยาก เพราะยากคือเท่ากับเจ้าหญิง แต่ไม่ ฟิ ใช่ ล ภาษา ฟิล พูดไปเลย ฟิลแบบเสด็จหรือว่าเสด็จคือเข้าใจไหมคำว่าเสด็จไหม เสด็จ อ่า ไป go เสด็จคืออย่างงี้ เข้าใจ ทำให้มันแห้ง มีนี้ด้วยเสด็จพ่อ เสด็จพ่อคือทำให้พ่อ เสด็จพ่อ รู้ยังจริงๆเสด็จเสด็จ เบกกี้ยังไม่เข้าใจเลย หนูเข้าใจว่าเสด็จเปล่า เสด็จคือ เว ไป ลาเราทอดไก่เสร็จอะแล้วก็เสด็จอย่างงี้ นะ เสด็จคือทำให้แห้งไง ถ้าเรียกว่าเสด็จพ่อคือทำให้พ่อแห้งเสด็จแม่คือทำให้แม่แห้ง รบกวนใส่ question mark ให้มันไปหมดเลยตรงนี้ ติ๊งเหรอถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ใช่ ไม่มีใคร ออกไปก่อน ธิบาย ออกไปก่อน ไม่มีใครอธิบายน้องเลยไม่เป็นไรหรอก แปลเป็นภาษาอังกฤษให้น้องฟัง บางทีก็ไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่องก็ได้ ก็จริงอะไรที่แบบ ปล่อยผ่านมัน ไม่ ไป ได้ต้ บ้า อง งรู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบมากน้องไปอยู่นี่ค่ะอย่างเงี้ยชอบแววตาความแบบไม่เข้าใจจริงๆนะคะอ่ะเรามาเล่น Milestone กันดีกว่านะคะล่าสุดคือคอนโทรลแล้วว่าพี่เล่น จะ นะ มีกับ แล้วอ่ะ อารยา แต่นี่เป็นสิ่งที่ต้องทำ อารยา อะไรยา ชาวีเป็นน้องเบค เลลี่ มัน ส จะ วน ดีเหรอ ทางแบบสุ พี่ ด ชาวีคะแล้ว ๆแล้วก็อารยาเป็นน้องฟีนะคะ เอาใหม่นะคะออกที่ของจริงนี้ I don't know like ลองเล่นดู แค่อ่าน เล่นไปเลย ให้มี feeling แค่นั้นพ โอเคลองดู โอเค ชาวีเริ่ม มองไม่เห็นด้วยซ้ำ มองไม่เห็นด้วยซ้ำทำไมไม่ทำให้ใหญ่กว่านี้ ขยายให้หน่อยขยายให้หน่อย น้องเบค ลาเลน โอเค ไอ้อะ ใหญ่เท่าป้ายโฆษณาถนนทางด่วนแล้วลูกตอนนี้ พี่ก็รู้ว่าหนูอะ7 ขวบแล้ว สายตามันจะ 7 ขวบมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมใช่ ใช่ ไหม ค่ะ มาเดี๋ยวพี่บรรยายให้แล้วหนูพูดซ้ำสิ่งที่พี่พูดแล้วกัน โอเค โอเค ชาวี มา ถ้าฉันรู้ว่าแยกวัดแขกเขาทำ แป๊บ มา แป๊บ สิริปะ อ้าวเราเป็นโจทย์เราจะมาถ่ายฟิลลิ่งอะไรล่ะแล้วก็ ถ้าฉันรู้ว่า เออ วัด ถ้าฉัน แยก รู้ แขก วัดแยกแขก วัดที่แยกแขกคือเอาเจ้าของกับคนที่มาออกจากกันแล้วล่าสุด เครียดปะไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ๆนะลูก ถ้าฉันรู้ว่า แยกวัดแขกเขาทำทางใหม่ แยกวัดแขกเขาทำทางใหม่ ฉันคงไม่ไปทางนั้น ฉันคงไม่ไปทางนั้น และคงไม่อยู่ แล้วคงไม่อยู่ตรงนั้น เปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนบทเหรอ เธอเปลี่ยนไดอะล็อกเหรอ เป็นแบบนี้ อะไรนะคะ เธอจงใจให้มันเป็นแบบนี้ เธอจงใจให้เป็นแบบนี้ โมโห นี่ อัน คุณ นี้ ถาม เห็นไหมเห็นไหม มองเห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่โอเค นี่คุณถามว่าฉันไปบอกทางราช อ่อนแอก าก ร ว่านี้ค่ะอ่อนแอ นี่คุณถามว่าฉันไปบอกราชการ ให้เขาทำทางใหม่ตรงแยกวัดแขกอย่างนั้นเหรอ คุณจะบ้าปะ ทางนู้นค่ะทาง อ๋อ นู้น คุณจะบ้าปะ ไงต่อนะคะ ไม่ใช่ ยังไม่พูด เธอพูดแล้วเดี๋ยวฉันบอกบทเธออยู่ ไม่ใช่ ฉันเพิ่งกลับมาจาก ฉันเพิ่งกลับ มือ มาจากเมืองนอก ฉันเท่สุด ฉันเท่สุด ๆฉันไม่รู้เส้นทางในกรุงเทพ ๆฉันยังไม่รู้เส้นทางในกรุงเทพ ว่ามันเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ ก็ ไง เปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ไง แต่เธอก็ยอมลงจากรถแต่ แต่ โดย ฉัน ดี ก็ยอมลงรถจากโดยดี ตอนที่ฉันแกล้งให้เธอลง ตอนที่ฉันแกล้งเธอให้ลง ฮะ พี่ว่าความหมายมันเปลี่ยน พี่ หนู รู้ ก็ สึก ว่า ไป ความ อย่าง หมาย หนึ มัน ง เปลี่ยนเหมือนกันนะพี่ ตอนที่ฉันแกล้งให้เธอลง ตอนนี้ฉันจะแกล้ง ให้เธอลง ให้เธอลง เพราะเธอรู้อยู่แล้ว เพราะเธอรู้อยู่แล้ว ว่าฉันต้องหลงทาง ว่า ต้อง ฉัน แยกวัด ต้อง แขก ฮะ วันนี้ ว่า ว่าจบ ฉัน กับ ต้อง ซีนเนี่ย ฮะ ว่าฉันต้องหลงทางตรงแยกวัดแขก ว่าฉันต้องหลงทางตรงแยกวัดแขก ภาษาไทยวันโอวันวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย แล้วตบหน้าดังเพี้ย เฮ้ย คุณดูถูกฉัน อะไรวะ ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงอะว่าคุณจะไปแยกวัดแขก ฉันนึกมาตลอดว่าคุณจะไปแยกคลองเตย แล้วเขาบอกว่าให้แปลเป็นภาษาอินโดหน่อย ทั้งหมดที่เล่นนะ อ๋อ หรือเป็นภาษาอั อ๋ ง อ กฤษ พี่คะภาษาไทยหนูยังยาก จริงภาษาไทยยังไม่จบอะซีนเนี้ย โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเค บทสั้นมาก ๆ เต็มไปด้วย energy ใบเฟิร์น หนูเป็นหาเอง เลือกลูกนะเบกกี้ลูก ทุกคนฟังนะคะเบกกี้เลือกบทที่ยาวที่สุดคือเป็นน้องนาย เพราะน้องนายพูดว่า ฮะ คือถนัดเลยล่ะ คือ เชื่ ถ อว่า นัด บท นะ เนี้ยจะต้องเล่นได้ดี และถูกแน่นอน
ฮะแต่มาดูว่าจะถูกประโยคหรือ ทำ เป ไม ล่า อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นน้องฟินต้องเสียสละให้น้องฮะ ซอยฝรั่งแน่อ่ะ มาค่ะ คุณใบเฟิร์นและคุณนายถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 แอคชั่นค่ะ ถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกันอ่ะ ก็แต่งงานกันไปเลยไหม ฮะ ปวดหูยาวมากเลยอ่ะหนูจะเหนื่อย จริงจำไม่ได้เลยอ่ะ เมื่อกี้มีประโยชน์แล้วเหรอ เราพูดคำนี้ได้เลยเหรอ แต่งงานกับกูไหมเหรอ พูดไปแล้วต โอ อน เค นี้ แต่งงานกับกูไหม อะไรนะ กูไม่ได้ยิน เป็นการพูดกูที่ดูสุภาพที่สุดในโลกแล้วแต่เคยได้ยินมานะครับคำว่ากูเมื่อกี้เป็นคำว่า หนูฟิลๆเลย หนูฆ่าอย่างเงี้ยอ่ะต่อเลยของหนูแล้ว กูบอกว่า หันไปเห็นอีกคนยิ้มยิ้มยิ้มฟับ ไลน์แมนถูกสุดไลน์แมนถูกสุดทุกวันแล้วซ้อน6 ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะไม่ให้แบบว่าลำเอียง เดี๋ยวจะไม่ได้ฮะคนเดียวแน่นอนสลับกันฮะแล้วกัน โอเค รอบนี้เป็นน้องฟินฮะบ้างฮะนี่แต่ขอเป็นแบบบีไม่เอาคำว่ากูให้มันดูน่ารัก บี แต่งงานกับบีพระเตงเบฟฮัฟฟูอย่างนี้เลยให้มันฮัฟฟูไปเลยดูว่า บี ครับผมงับบีมีช้อยเลือกคือบีเบฟฮันนี่ที่รักอ่ะเลือกเอา แต่ละอัน ระนาดอ่ะพี่แถมระนาดแทนเขาว่าเตงไประนาดอ่ะ ละนาดละนาด ระนาด เต้ เพราะระนาดคือเต้ง เต้งเต้ง เต้ เต้ ง งเบกไม่เข้าใจหรอก อ่ะเอาคำว่าอะไรคะ อืม ระนาดเชื่อพี่ เอา ละนาดเหรอ ละ ละ นา นา ด ดแปลว่าอะไรอ่ะ ระนาดคือเตงคือยู คือเสร็จ เต้งเหรอ คือเลือกเสร็จแล้วเรียกแล้วกันนอนก่อนละ อ่ะละนาดได้ ละนาด เราพูดคำว่าละนาดเหรอ ใช่ระนาด แบบ แล้วเดี๋ยว แต่งงาน คำว่ กับระนาด จะ ไปอะเหรอ ไปที่ต่างประเทศนะครับวันนี้ดิฉันขออนุญาตเป็นคนบัญญัติคำว่าระนาด ไม่ดีมั้ง เดี๋ยวมันจะ ระนาด แปลก ไม่น่าใช่นะคะ อ่ะ จริงๆเตงก็ได้เตง เตงโอเคเตง เตงแต่งงานกับเขาไหมเตงอะไรนะเขาไม่ยิน ถ้า ถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน ก็แต่งงานไปเลยนะ เอาไล่ไปแต่งงานเลยเหรอ ก็แต่งงานกับ กัน ไปเลยนะ ก็แต่งงานกันไปเลยนะ มะ ก็แต่งงานไปเลย เอาใหม่ลูกเอาให กลั ม่ บไปค่ะแม่กลับไปค่ะ ก็อยากฆ่าเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ ถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน ก็แต่งงานกันไปเลยไหม ฮะ แต่งงานกับเขาไหม อะไรนะเขาไม่ได้ยิน 7 ขวบหูไม่ค่อยดี เขาบอกว่าไลน์แมนอร่อยที่สุดเลยอ่ะ เพราะอะไร ถูกสุดทุกวันลด2เย้ โอเคค่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก่อนจะดูลำบากไปมากกว่านี้นะคะ อีกหนึ่งรูปแรก ไปจ้า เชิญจ้า สลับกันดีกว่าเนอะอันนี้คือเราเคยเห็นแล้วสลับกันบ้าง ให้น้องฟิล์มเป็นน้องเบคน้องเบคเป็นน้องฟิล์มเหมือนเดิมเป๊ะเลยสักครับผมโอเค ได้ค่ะ มาอีกหนึ่งรูปค่ะ3 2 1 capture capture สมัยก่อนต้องการเลยอีกหนึ่งรูปค่ะ เป็นไง อันนี้จริง ยากเหมือนกันนะ นี่ดูพันกันไปหมดเลยนะคะ นี่แล้วก็ต้องมองแบบมองลงเบกกี้ต้องมองแบบมองไปที่แบบหูขวาติ่งหูขวามองไม่อย่างนั้นแหละแล้วก็ยิ้มแบบละมุนละม่อมน่ารักจังเลย น้องฟินก็มองไปที่ห่างคิ้วตอนนี้เบี้ยวไปหมดแล้วนะคะผิดทั้งหมดทั้งส่วนนะคะโอเคค่ะฝากแคปเจอร์ด้วยนะคะได้เวลาของการเล่นเกมกันแล้วนะจ๊ะเกมนี้เนี่ยง่ายมากๆ เป็นเกมที่ใช้คำว่าดวงและการเชื่อมจิต เพราะว่าเกมนี้คือเกมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เราจะให้มองแล้วใครตาเหล่ก่อนชนะเราเล่นนะคะ ให้มองตากันแล้วสลับกันลืมตา โดยที่ห้ามลืมตาแล้วลืมตามาเจอกัน หมายถึง อ๋อ โอเค เข้าใจค่ะ น้องเบคเข้าใจไหมลูก
แล้วถ้าลืมตาพร้อมกันนะ แพ้ทั้งคู่ คือห้ามลืมตาพร้อมกัน ใช่ ต้องผัดกันลืม คือถ้าลืมตาพร้อมกันเราจะตลกไงล่ะ ทำได้อยู่แล้ว เออ อ่า ใน1 นาทีนี้ถ้าลืมตาพร้อมกัน คิดว่าก็จะเกมเร็วอยู่เหมือนกันนะคู่นี้ เพราะว่าเขาเชื่อมจิต เอาสัก3 ครั้งแล้วกัน ถ้าถึง3 ครั้งเมื่อไหร่ หมายถึงว่าถ้าสมมติเราลืมตาแล้วแบบอ้าวลืมเหมือนกัน3 ครั้งปุ๊บเราแพ้ ใน เลย 1 นาที โอเค แต่ไม่ใช่หลับตาค้างไว้จนนาทีครึ่งนะลูก เราต้องลืมอย่างน้อยเราก็ต้องลืม กระปิ๊บตลอดเวลา โอเคได้ค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วทีมงานจับเวลานะจ๊ะ3 2 1 ไปจ้าแบบยังเฮ้ยเฮ้ยสู้และเขาได้นอนไปแล้วตอนนี้ยังโอ้สู้เออต่อได้เลย โอเค not bad not bad เอาแล้วต่อเลยนะ โอ้ย เจ๋ง และ ยังไม่ถึง1 นาทีเลยป่ะคะ ขาด28 วิลืมตาพร้อมกันไป3 ทีบอกแล้วว่าครั้งเดียวไม่พอหรอก เพราะคู่นี้เขาเชื่อมจิตเขารู้อยู่แล้วว่า เจอตอนไหนเดี๋ยวเจอเลย แล้วคือไม่ใช่เลยนะ เอาชนะกันเอง แล้วคือลืมตาสู้เวอร์ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย แล้วมีอันนี้อีกแล้วนะปังนี่นะเขาปังนี่ไงอาบิเกลนะคะ น่ารัก นี่แหละเราก็อายุเท่าอาบิเกลพอดีเลยนะคะตบมือให้น้องๆหน่อยค่ะโอเคค่ะ อีก1 เกมนะคะที่เราเอามาให้เล่นกันนะคะ นอกจากเกมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เกมนี้คือเกมเชื่อมจิตอีกเช่นกัน เป็นเกมปิดตาจิ้มนิ้ว ใครจิ้มเข้าตาก่อนโดนตีนะคะ ไม่ได้นะคะ เราห้ามจิ้มตาเพื่อน เราจะให้อยู่อย่างนี้ เราต่างมีนิ้วของตัวเอง แล้วเราหลับตาแล้วก็หานิ้วของเพื่อนจนมาแตะกันให้ได้ คือถ้าแตะได้ก็คือชนะ แต่ถ้าแตะไม่ได้ภายใน3 วิถือว่าแพ้เลย 3 วิเลยเหรอ 3 วิยังไม่ลง คืออยากให้แพ้เกิน อยากให้แพ้สุดๆเลย ให้เวลาสัก2 นาทีไม่เกินนี้ โดยประมาณ2 นาทีไหมโอเค ถ้าสมมติพวกหนูชนะพวกหนูได้อะไรคะ ความภูมิใจลูก โอเคค่ะ ได้ จริงไหม จริงไอ้ค่ะก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ โอเคพอหรือยัง อยากเล่นขึ้นมาเลยล่ะ หลับตาก่อนนะคะ ตอนนี้เอามือขยับหน่อยค่ะ ขยับ โอเค เตรียมตัวนะคะ จับเวลานะคะ2 นาทีนะคะ ตอนนี้ถอยมือออกมาห่างๆกันนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ชูมือขึ้น หมุนนิ้ว5 ทีนะคะ เหมือนปั่นจิ้งหรีด โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วแต่ตอนนี้เบกกี้เห็นภาพจิ้งหรีดโดนปั่นในโถอะนะคะ โอเค 3 2 1 จับเวลาค่ะ ต้องเป็นปลายนิ้วนะ เอาเจอแล้วจบเจอเร็วเกินเกมนี้จบแล้วบอกแล้วเห็นไหมเชื่อยัง อย่าเล่นเกมเชื่อมจิตกับน้อง เพราะเขาเชื่อมอยู่แล้ว เอาแล้วเอาใส่ปากลูก อะไรใส่ปากเมื่อกี้ ไม่ทำอะไร ใช่ไหม กำลังนึกอันนั้นของพี่โบเมลดาพี่ได้ดูไหมที่มีอะไรติดฟันไหมอ่ะ อ๋อ ทำไมมัน เหมือนกันเลย โอเค ได้ 1 คะแนน เราจะทำกันทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน 5 ครั้ง โอเคครั้ง 5 ครั้ง โอเค เวลาจะน้อยลงตามความเก่ง ให้ 15 วิค่ะ 3 2 1 15 วิจับเวลาค่ะแบมที่ 2 รอบต่อไปรอบนี้ 8 วิ รอบต่อไป 5 วินาทีค่ะ คะแนนที่ 3 มาครับ 1 3 2 1 เอ้ย 3 คะแนน รอบนี้ให้ชั่วโมงนึงเราเล่น โอ้โห ให้ 5 วิเหมือนเดิม แต่ว่าถอยมือมาไกลๆแล้วเอาไปนิ้วก้อยแทนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ 5 4 อยู่ไหนอะ อยู่นี่ 2 1ทันน่ะเด็ด4 คะแนนครับผม ต่อไปครั้งสุดท้าย 5 วินาที ตังหูหลุด อ้าว โอเค จะให้หลับตาใส่ต่างหู แล้วน้องคือหลับตาจริงๆตอนนี้น้องไม่ลืมตาโอเค เต้นอยู่ไหนล่ะ ที่นี่นี่ โอเค ใส่กระดูกปึ๊บ โอเค เป็นการแสดงหูที่หวานมากๆเลยครับ
อันสุดท้าย5วิคนหนึ่งนิ้วก้อยคนหนึ่งนิ้วชี้เอาเป็นคาราบาวแล้วลูกล่าสุดพี่ฟีนเป็นนิ้วก้อยน้องเบคเป็นนิ้วชี้โอเคแล้วก็หลับตาถ้าพร้อมแล้ว5วินาที3 2 1 5 4 3 2เฮ้ยเก่งไปป้าคือเราลืมไปว่าเขามีมือไงพอเขาเจอมือปุ๊บเขาจะเจอนิ้วละทีนี้พอเจอมือแล้วจะเจอนิ้วไงทำไมเกมนี้เราแพ้ไปได้ไงโอเคถือว่าเก่งมากตบมือหน่อยค่ะอ่ะเกมต่อไปค่ะชื่อเกมว่า Comfort Zone นั่นเองนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็จะใช้การแบบอบอุ้มปกป้องและเอาชนะผสมกันนะคะเราเนี่ยจะมีวงฮูลาฮูปให้นะคะจะเรียกว่าวง Comfort Zone นั่นเองนะคะซึ่งทั้งคู่จะต้องเข้าไปอยู่ในวงกลมอันนั้นหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็แตะมือกันไว้นะคะและใช้พลังจิตหรือว่าใช้เทคนิคของตัวเองที่จะทำให้อีกคนเนี่ยออกไปจากวงให้ได้ถ้าทำได้คนคนนั้นจะชนะและคนที่แพ้ต้องวิ่งรอบพระราม9นะคะเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ห่วงพร้อมแล้วนะคะ วิ่งรอบพลัง เดี๋ยวเราจะลองดูว่าใครจะชนะไปในเกมนี้นั่นเองนะคะห่วงเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะใครแพ้ต้องให้เล่นฮูลาฮูปที่คอ แล้วเล่นนะคะโอเคที่ไว้ตรงนี้เชิญทั้งคู่ค่ะมาหรือเอามุมนั้นแม่กล้องจะได้ไกลหน่อยไหมลูกฝั่งนั้นไหมโอเคระวังลงกันด้วยนะครับมา คืออะไรนะ เราแปะมือ ยืนอยู่ด้วยกันหนูระวังสะดุดลงนะลูกมีส้นสูงโอเคแล้วก็ทำยังไงได้ให้อีกคนอ่ะต้องออกไปจากวงใครชนะถึง3ครั้งคนนั้นชนะค่ะแต่ถ้าใครทำไม่ถึง3ครั้งคนนั้นแพ้ค่ะใช่ค่ะถูกแล้ว แล้วทำไมเขาถึงต้องออกไปนอกวงล่ะ เพราะว่าเราต้องทำให้เขาแพ้ อ๋อ ก็มี2อย่างว่าจะดึงเขาไว้หรือจะให้เขาไปข้างนอก ทำไงดีอะ สายตาคืออย่าผลักหนูเลย นั่นเลยดิ โอเค เราจะเป็นการหาเทคนิคอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ3 2 1จับเวลาโอเค1 นาทีค่ะมาโอเคออกวันไหนเอ่ยนะคะนี่เหมือนเด็กเล่นตบแปะนะคะปิงป่องช่าปิงนางเงือกน้อยมีชั้นบนชั้นล่างนะคะจากวงเขาเรียกว่านะสังเวียนสู่สนามรักนะคะเหมือนปล่อยให้เด็กเล่นตบมือกันนะคะตอนนี้เราก็เป็นชาวบ้านหนึ่งนะคะที่ก็ดูลูกหลาน ไหนเขาบอกว่าให้เราออกจากวงไง เราต้องหลุดออกจากห่วงฮูลาฮูปแบบถ้าเรา พี่ ไม่ ว่าไอ้ขอเพลงเด็กคันขึ้นดังเพลงทัดสวรรค์ทัดเนี่ยมันฟิวละมันเหมือนลีลา น่าจะไม่มีใครหลุดออกอะดิ ฟังนะ หรือเราเต้น ตอนนี้ นะ เหมือนเรามีลูก2 คน แล้วลูกเราซนมาก เราก็เลยต้องจำกัดพื้นที่ในการเล่น ลูกก็เลยมายืนเล่นกันอยู่ในวงกลม2 คน เอาภาพขาวดำได้เลยตอนนี้ เห็นเขาซึมอ่ะ เราชนะวันไหนอะเกมเนี้ยหมดเวลาแปลว่าแพ้ทั้งคู่เพราะว่าไม่มีใครหลุดออกมาเลย เหมือนจะอันนี้ใครอยากเล่นให้ใครชนะ เริ่มงงแล้วอันนี้ นะเราเลิกเล่นกันดีกว่า เริ่ม ท่านเหมือนแบบขังลูกให้อยู่ในวงกลม แต่พี่ถ้าสมมติว่าหนูมาเล่นด้วยกันพี่จะทำยังไงให้พวกหนูออกจากวงกลมได้บ้าง พี่เหรอ ใช่ ตอนนี้พี่แพ้แล้วเนี่ยพี่อยู่ข้างนอกอยู่นะ มาเร็วมาลอง พี่ ดู ทำเหรอ ได้ พี่จะ หนู ทำ ข ไง ยับมาหนูขยับมา ถ้าพี่ชนะพี่ได้อะไร ภูมิใจไงคะ แล้วเป็นการบอกว่าเหมือนที่พูดกับหนูเมื่อกี้นี่ค่ะหนูเราหยับมาดิ เห็น โอเคขยับมาเดี๋ยวหนูสะดุดไม่ใช่อะไรโอเคแล้วเราอยู่3 คน โอเค ทำไงก็ได้ให้พี่ออกมาข้างนอกหรือให้หนูมาข้างนอกนะ ก็เราอยู่ด้วยกัน เรา ใช่ อ ไหม ยู่ด้วยกัน3 คน แล้วพี่จะทำยังไงให้หนูออกไปข้างนอก โอเคหนูอยู่เฉยๆนะ โอเค แล้วก็เล่น แล้วก็ฮูลาฮูปเลยโอเคปึ๊บพี่ได้วงหมดแล้วพี่ชนะแล้ว อ๋อ แล้วหนูอยู่นอกวงแล้วตอนเนี้ย เล่นไหวใช่ไหม เด็กเหรอพี่เล่นบ่อยกัน พี่เล่นไหวใช่ไหม พี่เพิ่งเล่นวันนี้แหละวันแรก จีเนียส เนี่ยหนูออกนอกวงละเพราะนั้นต้องโดนทำโทษนะคะไม่มี อ๋อ แต่ตอนนี้เด็กอยู่ตรงไหนวะ หนูก็ว่า ทำแบบนี้ เขา เหรอ ให้แปะมือกันแล้วมันจะออกไปนอกวงยังไง
อันนี้แล้วแต่เพราะบางคนก็จะแบบว่าจิ้มอย่างงี้ อ๋อเหรอคะ แต่เรารักกันไปหน่อย เราก็เลยเหมือนเด็กโดนขังเหมือนแบบ อ๋อ เด็กดื้อที่คุณแม่บอกว่า เราเหมือน ไป เล่น เข้ามุมนะฟินเด็กกี้หนูดื้อเกันไปแล้วอย่าง I นี้ see อ่ะเอาใหม่ใครที่อยู่ คือตอนแรกแบงค์ไม่เข้าใจเล่นยังไงวะทำยังไง จริงๆไม่ได้เล่นอย่างนี้ อ้าวเหรอ อันนี้พี่หา คือ ทำ จริงๆต้องแบบ จริงๆ จริงๆเหรอ จริงๆ ต้องเล่นอย่างนี้ตั้งหาก การงี้ เขาเล่นอย่างนี้ขอบคุณค่ะ โอเค มันไม่ไป อ๋อ อ่ะ ตอนนี้คือเล่นฮูลาฮูปแล้วนะล่าสุดอ่ะ ช่วยด้วยนะคะเออ นี่ แย่ๆ อ่ะออกแล้วออกจากวงแล้ว อะไรแบบนั้น อ๋อ เล่นไม่เหมือนกันเลย ใช่ หนูเล่นไม่เหมือนเขาเลย เราไม่ได้เรียกว่าเล่นด้วยซ้ำ เรายืนเล่นกันเองเมื่อกี้นะคะ โอเค ชนะแล้วเกมนี้เบกกี้แพ้ไปอย่างงงๆเลยนะคะ เราเล่นเราไม่ได้เล่นกัน เรา โอเค เราอยากเล่นอันนี้แล้วอะ อ่ะ งั้นพี่เปลี่ยนกติกาใหม่ให้เล่นฮูลาฮูปพร้อมพูดกับว่าไลน์แมนถูกทุกวัน ใครทำได้นานกว่าคนนั้นชนะ ไลน์แมนอะไรนะ ไลน์แมน ทุกวัน ถูกทุกวัน ซ้อน ไป ผมต่อเบกกี้บอกว่าให้หนูพูดอย่างเดียวก่อนเถอะตอนนี้ ไลน์แมนถูกสุดทุกวัน ไม่ได้อะมันติดอันเนี้ย ไป ติดไหม ไลน์แมน ไลน์แมน ไม่จบไป ไลน์แมนถูกสุดทุกวันเลยจ้าอ่ะลองเบกเอา เราน้องเบกด้วยใช่ไหม ระวังลูก ไม่น่าไป โอเค1 2 3 มันเบา ไลน์แมนถูก พูดให้ถูกด้วยเบกกี้ภูมิใจว่ะเหมือนลูกเข้าโรงเรียนวันแรกแล้วไปงานโรงเรียนอะ คือเราไม่ต้องเล่นจริงก็ได้เข้าใจใช่ปะคือหนูกะเอาเอวคลอดล่ะ กะเอาเอวคลอดเลยล่ะ จากเกมนั้นสู่เกมนู้นและเกมนู้นสู่เกมนี้ ไลน์แม พ น ยายาม ถูก ครับ ทุก ต วัน บมือให้น้องๆหน่อยครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเกมที่ถือห่วงและให้กระโดดเข้าไปในรูเป็นปลาโลมาปลาโลมา ด้วย เป็นเวลส์เป็นปลาโลมาเป็นดอลฟิน เป็น นะ ปลา คะ โลมา โอเคอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวมาถึง1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ช่วงท้ายแบบนี้เป็นไงบ้างคะกลับมากับไลน์แมนสนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ พี่ปิโยบอกเก่งๆนะคะนี่มีคนไทยประมาณ กรอบ 3 คน รูป นะคะ เป็นของตัวเองด้วย ตอนนี้เราอย่าปล่อยเด็กไว้กับอุปกรณ์ลูกคู่เหมือนว่าห่วงไปทางไหนคู่ต้องไปทางนั้นสมมติห่วงมาทางนี้เดี๋ยวพี่ช่วยปึ๊บห่วงมาทางนี้คู่ต้องมาทางนี้ด้วยคู่มาปึ๊บครับห่วงไปทางนี้แล้วชอบกันไม่ยืนคือเขาไม่ยืนเขาแบบหนูชนะเอาละค่ะนะคะโอเคค่ะมาถึงช่วงท้ายแบบนี้ทั้งคู่อยากให้ชวนกันสั่งไลน์แมนหน่อยแล้วก็เลือกอาหารให้พี่ๆสักคนละ1 เมนู วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันดีปีใหม่ทอง เอา เอาเล วั ย น เอา นี้วันจัน วั ท น ร์ จันทร์ มันเดย์ วันนี้วันจันทร์พี่ๆก็ต้องกิน เมนูวันจันทร์ตาม ผัดไทยเส้นจันทร์ ผัดไทยเส้นจันทร์ อ่า แล้วพวกนี้เป็นผัดไทยเส้น อังคาร ดีมากรออะไร แล้วมาลืนอ่ะ เป็นฟูด เส้น ผัดไหม ผั มา ด ลืน ผัด เหลือจะเชื่อแต่ถ้าเส้นสุกก็จะไม่ท้องอืดแต่ถ้าเส้นดิบก็จะอืดประมาณนึง ก็จะเคี้ยวกรุบๆเลยล่ะ ใช่ค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน พูดไปด้วยเลย นะคะ เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะเรื่องอาหาร ก็เลือกอาหารแล้วก็เลือกผัดไทย ผัดไทยเส้นจันทร์ ครับ ฮะ ให้พี่ๆกินวันนี้ โอเค ก็สั่งผ่านไลน์แมนได้เลยเพราะเราไม่ต้องแบบว่าออกไปกินข้างนอก แล้วเด็กน้อยอะลูกน้องเบค กินอะไรดี น้ำไหมล่ะเป็นพวกของน้ำ โอเค เป็น ก็สั่ง น้ำ ของ ปั่น กิน ก็ได้ ผัดไทยสักกินชาแล้วกันค่ะ เป็นชาจานไหมลูกชาจาน ชาจา ชาจั น น ชาจานเพราะว่าที่เขาผัดไทยเนี่ยจานไปแล้ว ชาจัน มีจริงปะ มันมี ไม่มี โอเคชาจันค่ะ แล้วเลือกไปแล้วด้วยว่าเอาชาจาน ก็พอสั่งข้าวใช่ไหมคะ ก็ต้องสั่งน้ อ่า ำสั่งง่ายมากๆ ก็เข้าไปในแอปของไลน์แมนนะคะ ใช่ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของพวกเราด้วย ใช่ คือ LMXFB ครับ ถูก ผม ต้อง แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเที่ยวบ้านไลน์แมนใหม่นะคะ แล้วฝากแฟนๆใช้โค้ดกันด้วยนะคะวันนี้เรา3 คนลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย